ยุคกลางที่กินเวลาประมาณ 1,000 ปีระหว่างคริสตศตวรรษที่ 5 ถึง 15 เป็นช่วงเวลาแห่งวิวัฒนาการทางวัฒนธรรมและอำนาจทางศาสนาในหลายพื้นที่ทั่วโลกอีกทั้งจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นก็ส่งผลให้เกิดการพัฒนาเมืองที่สำคัญมากมายโดยมหานครทั้ง 8 แห่งจากยุคกลางที่จะมากล่าวถึงกันต่อไปนี้อาจไม่ได้เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแง่ของพื้นที่หรือจำนวนประชากรแต่ก็มีความสำคัญและทรงอิทธิพลอย่างมากในยุคกลางในดินแดนต่างๆจะมีเมืองใดบ้างนั้นติดตามได้ใน 8 มหานครแห่งโลกยุคกลางกันครับ 1. นครวัดมหานครโบราณในประเทศกัมพูชาเมื่อครั้งอดีตเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรขอมโบราณนับเป็นเมืองขนาดใหญ่ทั้งในด้านพื้นที่และจำนวนประชากรครอบคลุมพื้นที่อย่างน้อย 1,000 ตารางกิโลเมตรและประชากรถึง 1 ล้านคนเมืองพระนครศูนย์กลางของอาณาจักรขอมแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองของเทวราชาหรือสมมุติเทพผู้ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นร่างอวตารของพระศิวะในศาสนาฮินดูกล่าวกันว่าเมืองหลวงแห่งนี้เคยมีถนนหนทางที่กว้างพอๆกับรันเวย์สนามบินอุดมไปด้วยลำคลองนาข้าวและมีอ่างเก็บน้ำที่ถูกขุดด้วยมือมนุษย์ขนาดใหญ่นอกจากนี้ยังมีสถานศึกษาสถานพยาบาลสาธารณะและเครือข่ายระบบชลประทานอันซับซ้อนสำหรับการรักษาจัดเก็บและกระจายน้ำอย่างเป็นระบบทั่วถึงทุกพื้นที่เพื่อนำมาใช้เพื่อรับมือกับฤดูมรสุมที่คาดเดาสภาพภูมิอากาศได้ยากทำให้ชาวเมืองสามารถเพาะปลูกข้าวได้เป็นจำนวนมากองค์ประกอบต่างๆภายในเมืองเหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดีแม้จะเคยถูกทิ้งร้างในช่วงทศวรรษที่ 1,400 แต่ปัจจุบันก็ได้กลับมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนื่องจากเศษซากความเจริญที่ยังหลงเหลือมาจนถึงทุกวันนี้โดยเฉพาะหมู่ปราสาทหินขนาดยักษ์ที่เป็นศาสนสถานอันสวยงามท่ามกลางผืนป่าเขียวขจีในเมืองเสียมราชโดยเฉพาะอย่างยิ่งปราสาทนครวัดซึ่งปัจจุบันได้กลายมาเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสูงที่สุดของประเทศกัมพูชา 2. แบกแดดกรุงแบกแดดในอดีตเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรคอลิฟะอับบาซียะในช่วงยุคกลางตอนต้นซึ่งเริ่มก่อร่างสร้างเมืองในปี 762 และกลายมาเป็นเมืองที่สำคัญและโดดเด่นที่สุดเนื่องจากภายในระยะเวลาอันสั้นเมืองแห่งนี้ได้พัฒนาจนกลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมการค้าและแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของโลกมุสลิมทั้งยังเป็นที่ตั้งของสถาบันการศึกษาสำคัญหลายแห่งตลอดจนสภาพแวดล้อมที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และศาสนาส่งผลให้ที่นี่ได้รับการยกย่องในฐานะศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ผังเมืองของกรุงแบกแดดเป็นลักษณะครึ่งวงกลมบน2 ฝากฝั่งแม่น้ำไทกริสโครงสร้างพื้นฐานของเมืองมีความทันสมัยมีทั้งท่อระบายน้ำกับระบบบำบัดน้ำเสียจัตุรัสและสวนสาธารณะหลายแห่งรวมถึงถนนสายต่างๆภายในเมืองที่ถูกสร้างขึ้นให้มีความกว้างราว60 ฟุตหรือประมาณ18 เมตรซึ่งความยิ่งใหญ่ของเมืองหลวงแห่งนี้ส่งผลให้ในช่วงรุ่งเรืองกรุงแบกแดดเป็นศูนย์กลางทางการเมืองและวัฒนธรรมของตะวันออกกลางและในช่วงยุคทองของศาสนาอิสลามก็มีประชากรเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองจำนวนราว 500,000 คนตั้งแต่ยุคกลางจนถึงยุคปัจจุบันกรุงแบกแดดยังคงได้รับความสำคัญเรื่อยมาทั้งในฐานะเมืองหลวงของสาธารณรัฐอิรักและเมืองใหญ่ที่สุดในประเทศนอกจากนี้ยังมีสถานะเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ 2 ของโลกอาหรับรองจากกรุงไคโรประเทศอียิปต์ 3. คอนสแตนติโนเปิลกรุงคอนสแตนติโนเปิลมีสถานะเป็นศูนย์กลางอันยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิไบเซนไทน์ซึ่งแม้ว่าจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราชแห่งโรมันจะก่อตั้งเมืองขึ้นในปี 330 แต่มหานครแห่งนี้เดินทางมาถึงจุดรุ่งเรืองสูงสุดในช่วงต้นของยุคกลางมหานครแห่งนี้ครอบคลุมอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายช่วงระยะเวลาและมีจำนวนประชากรในแต่ละห่วงเวลาประมาณ 1 ล้านคนโดยหนึ่งในความพิเศษของกรุงคอนสแตนติโนเปิลคือตำแหน่งที่ตั้งเมืองอันเป็นเอกลักษณ์บริเวณช่องแคบบอสฟอรัสและเชื่อมต่อระหว่างทวีปยุโรปและเอเชียทำให้เมืองแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางที่สำคัญในกิจการระหว่างประเทศและการพาณิชย์มีเหล่าผู้ประกอบการจากตะวันออกกลางและตะวันออกไกลเดินทางเข้าออกเมืองเพื่อทำธุรกิจมากมายส่งผลให้เศรษฐกิจของเมืองเจริญรุ่งเรืองตามไปด้วยและแม้ว่ามหานครแห่งนี้จะเคยเผชิญกับสงครามการสู้รบมากมายที่มุ่งหวังจะทำลายกวาดล้างเมืองแต่กรุงคอนสแตนติโนเปิลก็ยังสามารถดำรงอยู่มาได้ตลอดยุคกลางจนล่วงเข้าสู่ยุคปัจจุบันภายใต้ชื่อใหม่ว่าอิสตันบูลในประเทศตุรกีเมืองใหญ่ที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ด้านกิจการระหว่างประเทศของทั้งยุโรปและเอเชีย
4. ไคโรกรุงไคโรสร้างขึ้นในปี 969 โดยราชวงศ์ฟาติมิยะห์เพื่อแข่งกับกรุงแบกแดดในฐานะเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกอิสลามไคโรถูกขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์และเป็นแบบอย่างแห่งอำนาจและการรู้แจ้งของศาสนาอิสลามในยุคกลางมหานครแห่งนี้เป็นที่รู้จักในนามเมืองแห่งหอคอยสุเหร่านับพันแม้ในความเป็นจริงแล้วจะไม่ได้มีหอคอยสุเหร่ามากเท่าที่กล่าวอ้างแต่ก็มีผู้ที่เชื่อมั่นว่ามีมัสยิดตั้งอยู่มากกว่า 1,000 แห่งทั่วกรุงไคโรอย่างแน่นอนซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นเมืองของชาวมุสลิมอย่างแท้จริงโดยนอกเหนือจากความสำคัญในด้านศาสนาแล้วศาสนสถานเหล่านี้ยังเป็นศูนย์ราชการหรือสถานที่สำหรับการบริหารบ้านเมืองและแหล่งเรียนรู้ของเมืองในยุคกลางอีกด้วยยกตัวอย่างเช่นมัสยิดมัดเราะซะแห่งสุลต่านฮัสซันมัสยิดแห่งแรกของกรุงไคโรที่ทำหน้าที่เป็นทั้งมัสยิดและสถานศึกษาศูนย์กลางการศึกษาสำหรับเยาวชนชาวอียิปต์และชาวต่างชาติหลายพันคนสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้วิชาการต่างๆได้โดยไม่จำกัดว่าจะมีฐานะรวยหรือจนและภายหลังเมื่อมหานครแห่งนี้ถูกยึดครองโดยราชวงศ์มัมลุกมัสยิดยังทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาลและศูนย์กลางของชุมชนอีกด้วยกรุงไคโรเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญระหว่างยุโรปแอฟริกาและเอเชียด้วยสถานะดังกล่าวทำให้ไคโรกลายเป็นหนึ่งในเมืองยุคกลางที่ร่ำรวยที่สุดในโลกและในยุคปัจจุบันกรุงไคโรก็ยังคงเป็นเมืองหลวงของประเทศอียิปต์ควบตำแหน่งเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกอาหรับและศูนย์กลางของอำนาจอิสลามในแอฟริกาเหนือ 5. หางโจวหนึ่งในเมืองหลวงโบราณของประเทศจีนที่มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากมาหลายราชวงศ์และอาจจะเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 12 ด้วยจำนวนประชากรไม่ต่ำกว่า 1 ล้านคนที่ตั้งของเมืองหางโจวคือบริเวณส่วนปลายคลองใหญ่หรือคลองต้าหวินเหอที่ขุดขึ้นมาเพื่อเชื่อมต่อดินแดนเหนือถึงใต้เข้าด้วยกันเริ่มตั้งแต่กรุงปักกิ่งมายังเมืองหางโจวซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการติดต่อค้าขายเป็นอย่างมากเพราะตั้งอยู่ในเครือข่ายการค้าเส้นทางสายไหมโดยตรงมีหลักฐานทางโบราณคดียืนยันว่าสินค้าจากหางโจวถูกค้นพบไกลออกไปถึงประเทศอิหร่านอีกทั้งที่ตั้งทางยุทธศาสตร์เช่นนี้ยังส่งผลให้หางโจวกลายเป็นเมืองที่ทรงอำนาจในช่วงเวลานั้นในอดีตมหานครแห่งนี้เคยเป็นเมืองหลวงหลักของอาณาจักรอู่เย่ในยุค5ราชวงศ์และ10อาณาจักรของจีนและในสมัยราชวงศ์ซ่งใต้ซึ่งนอกจากจะขึ้นชื่อในเรื่องของความมั่งคั่งจากการค้าแล้วเมืองหางโจวยังเป็นศูนย์กลางอันยิ่งใหญ่ของวัฒนธรรมจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวรรณกรรมยุคแรกและพุทธศาสนาความสำคัญและโดดเด่นทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจเช่นนี้ดึงดูดนักเดินทางชาวเวนิสอย่างมาโคโปโลและอิบินบัตตุตานักสำรวจชาวโมร็อกโกที่เดินทางมาเยือนที่นี่และมีการบันทึกเรื่องราวของเมืองหางโจวเอาไว้อย่างยิ่งใหญ่ปัจจุบันเมืองหางโจวก็ยังคงสถานะเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่สำคัญด้วยผลผลิตทางการเกษตรอย่างข้าวและผ้าไหมและแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเมืองหลวงแล้วแต่ก็ยังคงเป็นมหานครที่มีประชากรอาศัยอยู่มากกว่า10 ล้านคน 6. ปารีสปัจจุบันกรุงปารีสยังคงเป็นเมืองหลวงของประเทศฝรั่งเศสซึ่งก้าวพ้นจากความสับสนวุ่นวายและพัฒนาก้าวหน้าจนกลายมาเป็นมหานครของโลกจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของปารีสเกิดขึ้นราวศตวรรษที่ 10ขณะนั้นปารีสถูกมองว่าเป็นเพียงเมืองชนบทที่เป็นที่ตั้งของมหาวิหารนอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแต่ความคิดดังกล่าวก็เปลี่ยนไปเมื่อกษัตริย์แห่งราชวงศ์กาเปเตียนตัดสินใจปกครองฝรั่งเศสจากเกาะอิลเดอร์ลาซิเต้ซึ่งเป็นหนึ่งใน2เกาะตามธรรมชาติของแม่น้ำแซนใจกลางกรุงปารีสส่งผลให้เมืองแห่งนี้นอกจากจะกลายเป็นที่ตั้งของพระราชวังแล้วยังเป็นสถานที่ตั้งของโบสถ์ชื่อดังที่สุดของฝรั่งเศสอย่างอัศนวิหารนอตเทรดามแห่งปารีสภายใต้การปกครองของราชวงศ์กาเปเตียนปารีสกลายเป็นเมืองที่มีความสำคัญใน3ด้านได้แก่ศาสนาการศึกษาและการค้าขายโดยฝั่งซ้ายของแม่น้ำแซนจะเป็นศูนย์กลางของอารามและวิทยาลัยที่สำคัญหลายแห่งซึ่งขณะนั้นถือว่าเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของยุโรปส่วนฝั่งขวาประกอบไปด้วยท่าเรือพ่อค้าและตลาดกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้าด้วยเหตุที่ความเจริญรุ่งเรืองผสมผสานเข้ากับการให้ความสำคัญกับศาสนาและการศึกษาทำให้ปารีสกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของหนังสือตัวเขียนสีวิจิตรหรือ Illuminated Manuscript และเป็นเมืองต้นแบบของอาคารสไตล์โกธิกการสำรวจสำโนประชากรในปี 1328 ระบุว่าปารีสมีจำนวนประชากรมากกว่า 61,000 ครัวเรือนซึ่งสามารถประมาณการจำนวนประชากรได้ตั้งแต่ 210,000 ถึง 270,000 คนและแม้ว่าเมืองนี้จะเผชิญกับความยากลำบากหลายครั้งทั้งสงครามปิดล้อมเมืองและโรคระบาดอย่างการโรคต่อมน้ำเหลือง
แต่ก็สามารถฟื้นตัวจนกลายเป็นหนึ่งในเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในโลกตะวันตกในยุคกลาง 7. เตอร์โนสติลันอดีตเมืองหลวงของจักรวรรดิแอสเท็กที่ขยายตัวตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 ถึง 15 สร้างขึ้นบนเกาะกลางทะเลสาบเท็กซโกโกในหุบเขาเม็กซิโกเพื่อเป็นสถานที่ตั้งของพระราชวังวิหารตลาดและอาคารสาธารณะอื่นๆที่มีส่วนสำคัญในความเจริญรุ่งเรืองของเมืองและจักรวรรดิเตอร์โนสติลันมีเครือข่ายการค้ามากมายจากอ่าวเม็กซิโกและอาจเข้าไปถึงจักรวรรดิอินคาคาดการว่าน่าจะมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 200,000 คนมีการแบ่งชนชั้นทางสังคมที่มีความซับซ้อนที่สุดในโลกเมโสอเมริกาและต่อมาเมื่อชาวสเปนได้เข้ามาพิชิตมหานครแห่งนี้ก็ได้พบกับเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมากมีจำนวนประชากรทัดเทียมกับปารีสหรือเวนิสในยุโรปอีกทั้งพระราชวังของจักรพรรดิม็อกเตซูมาที่ 2ยังเป็นอาคารขนาดใหญ่ที่มีทั้งสวนสัตว์สวนพฤกษศาสตร์และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแต่ไม่ว่าจะเคยยิ่งใหญ่มาก่อนเพียงใดก็ตามเตอร์โนสติลันก็ถูกชาวสเปนยึดครองกลายเป็นเพียงอาณานิคมของสเปนในท้ายที่สุดในขณะที่เตอร์โนสติลันอยู่ภายใต้การปกครองของสเปนเป็นเวลาหลายร้อยปีเมืองหลวงของเม็กซิโกก็ไม่ได้ย้ายไปไหนแต่ถูกสร้างขึ้นรอบๆเมืองหลวงในยุคกลางส่งผลให้ซากปรักหักพังเกือบทั้งหมดของเตอร์โนสติลันยังคงตั้งอยู่ในบริเวณศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของเม็กซิโกซิตี้เมืองหลวงของประเทศเม็กซิโกในปัจจุบันซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในทวีปอเมริกาด้วยจำนวนประชากรเกือบ10 ล้านคน 8. เวนิสหลายคนยกให้เวนิสเป็นมหาอำนาจทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคกลางโดยเริ่มต้นจากการเป็นสถานที่หลบภัยสำหรับผู้ลี้ภัยจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกทั้งยังเป็นจุดยุทธศาสตร์โดยลักษณะของภูมิประเทศแบบลากูนหรือทะเลสาบที่เข้าถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้โดยง่ายทำให้การค้าขายมีขอบเขตกว้างขวางกว่าส่วนอื่นๆของยุโรปเวนิสเริ่มเข้ายึดครองพื้นที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกไปพร้อมๆกับการรักษาอิสรภาพทั้งในด้านศาสนาและการปกครองจากโรมกับมหาอำนาจอื่นๆบนคาบสมุทรอิตาลีโดยเมืองแห่งนี้ถูกปกครองโดยโดจแห่งเวนิสหรือดิยุคแห่งเวนิสซึ่งได้รับเลือกจากสภาใหญ่แห่งเวนิสและสามารถดำรงตำแหน่งนี้ได้ตลอดชีวิตและแม้ว่าตามร่างกฎหมายจะถูกเรียกในฐานะสาธารณรัฐแต่ในทางปฏิบัติเมืองเวนิสถูกปกครองโดยผู้มีอำนาจจากชนชั้นพ่อค้ามากกว่าเมืองเวนิสเติบโตอย่างต่อเนื่องและกลายเป็นศูนย์กลางทางศิลปะสถาปัตยกรรมและการพิมพ์ในยุคกลางทั้งยังเข้าสู่ยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาก่อนภูมิภาคอื่นของอิตาลีอีกด้วยซึ่งเป็นผลโดยตรงจากความเจริญทางเศรษฐกิจและการส่งเสริมศิลปะมหานครแห่งนี้ถูกรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับอิตาลีในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 แม้จะยังเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมแต่ก็ไม่ส่งอิทธิพลเท่าที่เคยเป็นในอดีตแต่สิ่งที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงคือเวนิสยังคงเป็นมหาอำนาจที่มีเอกลักษณ์และเน้นการเดินเรือเป็นหลักเนื่องจากสภาพแวดล้อมของเมืองที่มีคลองมากมายซึ่งปัจจุบันมักใช้สำหรับการนั่งเรือกอนโดล่าชมเมืองเพื่อการท่องเที่ยวแทนที่จะเป็นกองเรือขนาดใหญ่เหมือนในยุคเฟื่องฟู